ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียมีหมอผีคนหนึ่งที่ผู้หญิงจำนวนมากเชื่อว่าเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเธอให้ดีขึ้นได้หลายคนเดินทางมาหาเขาเพื่อทำพิธีเสริมเสน่ห์เรียกโชคลาภหรือแม้แต่ทำให้คนรักกลับมาแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือผู้หญิงหลายคนที่เดินเข้าไปในบ้านของเขาไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดังเพราะชายคนนี้เชื่อว่าการฆ่าผู้หญิงทีละคนจะทำให้เขาได้รับพลังอำนาจเหนือธรรมชาติและเขาไม่ได้ตั้งใจจะหยุดแค่นั้นเป้าหมายของเขาคือการฆ่าให้ครบ70 คนแต่ก่อนที่เขาจะทำได้สำเร็จตำรวจได้ค้นพบความจริงอันน่าสยดสยองเมื่อมีการขุดค้นกลางไร่อ้อยเจ้าหน้าที่พบศพของผู้หญิงถูกฝังอยู่ใต้ดินมากถึง42 ศพนี่คือเรื่องราวของอามัดสุรัตจีหมอผีที่กลายเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดของอินโดนีเซียอามัดสุรัตจีเกิดเมื่อวันที่10 มกราคม ปี 1949 ณ หมู่บ้านปาซารงกัดเขตเดลีเซอร์ดังจังหวัดสุมาตราเหนือครอบครัวของเขาใช้ชีวิตตามแบบวิถีเกษตรกรและยึดถือความเชื่อทางไสยศาสตร์ท้องถิ่นเป็นหลักเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มเขาตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านเกิดมุ่งหน้าสู่จาการ์ตาเพื่อหาเงินด้วยการทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์และคนงานรับจ้างทั่วไปแต่ชีวิตในเมืองหลวงกลับไม่ได้ให้ความมั่นคงตามที่เขาคาดหวังสุรัตจีจึงตัดสินใจหันหลังให้ความวุ่นวายของเมืองหลวงและย้ายกลับมายังเขตเดลีเซอร์ดังเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาเลือกปักหลักที่หมู่บ้านเซมายังซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลและรายล้อมไปด้วยไร่อ้อยและสวนปาล์มขนาดใหญ่ในช่วงเวลานี้เองที่เขาเริ่มหมกมุ่นกับการศึกษาวิชาลี้ลับอย่างจริงจังโดยรวบรวมตำราเก่าแก่ที่เรียกว่าพริมบอนมานั่งอ่านและตีความด้วยตนเองควบคู่ไปกับการเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหมอผีพื้นเมืองในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อจดจำคาถาและวิธีการทำพิธีกรรมต่างๆจนเริ่มมีความรู้ติดตัวและหาทางใช้มันในการหาเลี้ยงชีพสุรัตจีเริ่มสร้างตัวตนใหม่ในหมู่บ้านโดยการเปิดบ้านของตัวเองเป็นสถานที่รับรักษาโรคทั่วไปและถอนคุณไสยมนต์ดำตามความเชื่อของชาวบ้านเขาเปลี่ยนบุคลิกจากคนงานธรรมดาให้กลายเป็นชายที่มีมาดนิ่งเงียบขรึมพูดจาน้อยพฤติกรรมที่ดูสงบและน่าเกรงขามทำให้ชาวบ้านเริ่มเรียกเขาว่าดาตุกหรือหมอผีประจำหมู่บ้านชื่อเสียงของเขาเริ่มขยายวงกว้างออกไปเมื่อเขาสามารถทำพิธีเรียกเงินทองและทำเสน่ห์ที่เรียกว่าซูซุกหรือการฝังเข็มทองคำลงใต้ผิวหนังเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับหญิงสาวและพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่สุรัตจีฉวยโอกาสจากความงมงายของคนในชุมชนด้วยการอ้างว่าเขามีพลังพิเศษที่ได้รับถ่ายทอดมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทำให้มีคนจากหมู่บ้านอื่นยอมเดินทางไกลมาพบเขาและยอมจ่ายเงินค่าครูเป็นเงินจำนวนมากเพื่อแลกกับการทำพิธีที่เขาการันตีว่าเห็นผลทันตาในขณะที่บารมีในฐานะหมอผีกำลังรุ่งเรืองสุรัตจีได้สร้างความฮือฮาให้กับคนในพื้นที่ด้วยการแต่งงานกับผู้หญิง3 คนที่เป็นพี่น้องท้องเดียวกันคือตุมินีตุมินะและงาติยะโดยเขาใช้อำนาจของการเป็นเจ้าบ้านและผู้นำทางจิตวิญญาณในการปกครองเมียทั้ง3 คนให้อยู่ร่วมกันในบ้านหลังเดียวโดยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันสุรัตจีวางระเบียบในบ้านอย่างเคร่งครัดและใช้ความเชื่อเรื่องคุณไสยข่มขู่ให้เมียทุกคนเกิดความกลัวจนไม่กล้าขัดคำสั่งโดยมีตุมินีเมียคนหนึ่งเป็นคนคอยจัดการดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดเมียทั้ง3 คนถูกวางบทบาทให้เป็นเพียงคนรับใช้ที่ต้องคอยปรนนิบัติเขาและช่วยอำนวยความสะดวกในเวลาที่มีลูกค้ามาทำพิธีที่บ้านสุรัตจีใช้ความสัมพันธ์ที่ผิดแปลกนี้เป็นเครื่องมือตอกย้ำถึงความเหนือมนุษย์ของเขาว่าสามารถควบคุมทุกอย่างได้แม้กระทั่งความรู้สึกนึกคิดของคนใกล้ชิดทำให้ชาวบ้านยิ่งเชื่อว่าเขามีอาคมที่แกร่งกล้ากว่าหมอผีทั่วไปและไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือตั้งคำถามกับเรื่องภายในครอบครัวของเขา
สุรัตจีเริ่มยกระดับความเชื่อของชาวบ้านให้กลายเป็นความเกรงกลัวด้วยการเรียกเก็บค่าทำพิธีในราคาที่สูงลิ่วและเน้นรับงานที่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยทางลัดและการสาปแช่งศัตรูเขาอ้างกับผู้ที่มาพบว่าตนเองสามารถติดต่อกับวิญญาณของบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในป่าได้โดยตรงสุรัตจีมักจะเก็บตัวเงียบในช่วงกลางวันและออกมาปรากฏตัวในตอนกลางคืนเพื่อทำพิธีกรรมลับที่เขาไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าชมโดยมักจะใช้พื้นที่ว่างหลังบ้านที่ติดกับชายป่าเป็นสถานที่ทำพิธีทุกครั้งที่มีคนมาขอความช่วยเหลือเขาจะทำตัวเคร่งขรึมและสั่งห้ามไม่ให้ใครพูดคุยหรือสงสัยในขั้นตอนที่เขาทำความลึกลับที่เขาสร้างขึ้นทำให้บ้านของเขากลายเป็นศูนย์กลางของสิ่งลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าก้าวล่วงจนกระทั่งในคืนหนึ่งสุรัตจีอ้างว่าเขาได้พบกับวิญญาณพ่อของตนในความฝันซึ่งบอกความลับสำคัญว่าหากเขาต้องการบรรลุพลังขั้นสูงสุดและกลายเป็นผู้ที่ไม่มีใครล้มเขาได้เขาจะต้องลงมือฆ่าผู้หญิงให้ครบ70 คนแล้วดื่มน้ำลายของศพเหล่านั้นเพื่อซึมซับพลังชีวิตซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนให้หมอผีจอมลวงโลกกลายเป็นนักล่ามนุษย์ที่โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อินโดนีเซียปี 1986 ในช่วงกลางดึกคืนหนึ่งสุรัตจีสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกและรีบเรียกเมียถึง3 คนให้มารวมตัวกันเพื่อฟังเรื่องสำคัญเขาอ้างด้วยน้ำเสียงขึงขังว่าวิญญาณของพ่อที่ตายไปแล้วเพิ่งมาเข้าฝันและกระซิบสั่งการเพื่อมอบทางลัดสู่การเป็นจอมขมังเวทที่ไม่มีใครต่อก่อนได้พ่อของเขาบอกว่าเขาต้องดื่มน้ำลายของผู้หญิงให้ครบ70 คนเพื่อที่จะได้รับพลังอำนาจที่เหนือธรรมชาติและอาคมที่แข็งแกร่งกว่าหมอผีคนไหนๆสุรัตจีไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวต่อคำสั่งที่โหดเหี้ยมนั้นแต่เขากลับแสดงอาการกระหายในพลังอำนาจอย่างเห็นได้ชัดเขาอธิบายให้เมียทั้ง3ฟังว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันแต่เป็นภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องทำให้สำเร็จตามจำนวนที่กำหนดไว้เท่านั้นเขาเริ่มวางแผนการลงมือรายแรกทันทีโดยอาศัยจุดแข็งที่เขาเป็นคนมีความรู้ทางไสยศาสตร์ซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาตกลงกับเมียทั้ง3ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการทำลายหลักฐานและปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับสูงสุดของครอบครัวเพื่อป้องกันไม่ให้คนภายนอกสงสัยในแผนการล่าชีวิตที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้เหยื่อรายแรกเดินเข้ามาหาเขาถึงที่บ้านในช่วงหัวค่ำวันหนึ่งเธอเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านที่กำลังมีปัญหาหนักใจเกี่ยวกับเรื่องความรักและต้องการพึ่งพาไสยศาสตร์เพื่อช่วยให้ชีวิตคู่ราบรื่นขึ้นสุรัตจีรับฟังคำบอกเล่าของเหยื่อด้วยท่าทีที่ดูเหมือนเห็นใจก่อนจะบอกเธอว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นหนักหนาเกินกว่าจะแก้ไขด้วยวิธีธรรมดาเขาหลอกล่อเหยื่อว่าต้องทำพิธีล้างบาปและปัดเป่ามนต์ดำด้วยการอาบน้ำมนต์สูตรพิเศษกลางป่าอ้อยที่อยู่ห่างออกไปจากชุมชนเพื่อให้พลังจากดินและน้ำช่วยชำระล้างสิ่งชั่วร้ายได้เห็นผลที่สุดหญิงสาวรายนี้หลงเชื่อสนิทใจและยอมเดินเท้าตามเขาเข้าไปในพื้นที่ไร่อ้อยที่มืดมิดและสลับซับซ้อนตามคำชักชวนสุรัตจีเดินนำทางลึกเข้าไปในดงต้นอ้อยที่สูงท่วมหัวจนถึงจุดที่เขาได้ขุดเตรียมพื้นที่เอาไว้ก่อนแล้วโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเขาเลือกจุดที่อยู่ลึกพอที่เหยื่อจะไม่มีโอกาสวิ่งหนีไปไหนได้เลยเมื่อเห็นว่าไม่มีใครตามมาเขาก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการเริ่มพิธีกรรมสังหารที่เขาเตรียมการไว้ในหัวอย่างเป็นลำดับขั้นตอนสุรัตจีสั่งให้หญิงสาวลงไปยืนในหลุมดินที่เขาขุดทิ้งไว้ความลึกระดับเอวของเธอโดยอ้างว่าการยืนแช่ในดินจะช่วยให้ร่างกายดูดซับพลังบริสุทธิ์จากพื้นดินได้ดีขึ้นหญิงสาวยอมทำตามและลงไปยืนนิ่งในหลุมนั้นตามคำสั่งเขาบอกให้เธอหลับตาลงและทำสมาธิให้แน่วแน่ที่สุดเพื่อรับพลังอาคมในจังหวะที่เหยื่อกำลังนิ่งสงบสุรัตจีจึงเดินอ้อมไปด้านหลังของเธอและหยิบสายไฟที่ขดซ่อนอยู่ในกระเป๋าออกมาคล้องเข้าที่ลำคอของเธออย่างรวดเร็วเขาออกแรงดึงสายไฟจากทั้งสองข้างอย่างสุดกำลังจนเหยื่อเริ่มดิ้นพล่านและพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุมแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะช่วงล่างของเธอถูกดินในหลุมยึดแน่นเอาไว้สุรัตจีออกแรงรัดจนกระทั่งร่างของหญิงสาวนิ่งไปและขาดใจตายในที่สุดหลังจากนั้นเขาจัดท่าทางของศพให้อยู่ในท่าตั้งตรงและใช้มือหมุนใบหน้าของเหยื่อให้หันไปทางทิศที่ตั้งบ้านของตนเองตามความเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณและพลังของเหยื่อไหลเข้าสู่ตัวเขาได้ง่ายขึ้น
เขาทำขั้นตอนที่วิญญาณพ่อสั่งคือการดื่มน้ำลายจากปากของศพก่อนที่จะกลบดินปิดตายหลุมศพอย่างสมบูรณ์สุรัตจีจัดการถอดเสื้อผ้าของหญิงสาวออกจนหมดไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวและรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเธอทั้งหมดใส่ลงในห่อผ้าเขาแบกห่อเสื้อผ้าและทรัพย์สินเหล่านั้นกลับมาที่บ้านเพื่อเก็บรักษาไว้เป็นของสะสมและเครื่องรางที่เป็นหลักฐานความสำเร็จการฆ่าคนแรกของเขาเมียทั้ง3คนของเขารอรับอยู่ที่บ้านและช่วยกันหาที่ซ่อนเสื้อผ้าเหล่านั้นไว้ในมุมลับตาโดยไม่มีการตั้งคำถามถึงความโหดร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นสุรัตจีบอกกับเมียของเขาว่าเขาสัมผัสได้ถึงกระแสพลังอาคมที่ไหลพล่านในร่างกายหลังจากได้ทำพิธีดื่มน้ำลายเหยื่อสำเร็จเป็นครั้งแรกและเขารู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายของเขามีความแข็งแกร่งและอำนาจเวทมนต์เพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนการหายตัวไปของหญิงสาวรายนี้ไม่ได้มีการแจ้งความใดๆเพราะชาวบ้านในละแวกนั้นคิดว่าเธออาจจะหนีปัญหาครอบครัวออกไปหางานทำในเมืองใหญ่หรือหนีตามคนรักไปตามปกติของสาวรุ่นในพื้นที่ความสำเร็จการฆ่าครั้งแรกที่ไร้ร่องรอยการสืบสวนทำให้สุรัตจียิ่งมีความมั่นใจในวิธีการของเขาและเริ่มมองหาเหยื่อรายใหม่ในเวลาต่อมาเพื่อสะสมจำนวนผู้หญิงให้ครบ70คนตามเป้าหมายของนิมิตเลือดที่เขายึดมั่นสุรจีเริ่มเปลี่ยนวิธีการทำงานจากความบังเอิญให้กลายเป็นระบบที่วางแผนมาอย่างรอบคอบเขาไม่ได้รอให้เหยื่อเดินเข้ามาหาแล้วค่อยคิดหาวิธีกำจัดแต่เขาเลือกที่จะเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าก่อนที่ผู้หญิงเหล่านั้นจะเดินทางมาถึงบ้านของเขาในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและชาวบ้านเริ่มทยอยกลับเข้าบ้านเพื่อพักผ่อนสุรจีจะเดินออกไปยังไร่อ้อยที่อยู่ติดกับเขตบ้านของเขาพร้อมกับจอบและอุปกรณ์ขุดดินเขาขุดหลุมลึกขนาดพอดีกับตัวคนทิ้งไว้ตามจุดต่างๆทั่วไร่อ้อยโดยเลือกจุดที่ดินร่วนและห่างไกลจากเส้นทางที่คนงานจะเดินผ่านเมื่อถึงช่วงเวลากลางคืนและคนในหมู่บ้านเริ่มเงียบสงัดลงเขาก็จะเริ่มแผนการพาเหยื่อออกจากบ้านเพื่อไปยังหลุมที่ขุดรอไว้โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือเขาต้องมั่นใจว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นี้สุรจีมอบหมายหน้าที่สำคัญให้กับภรรยาทั้ง3คนโดยเฉพาะตุมินีเมียคนแรกเขาจะคำนวณตำแหน่งการยืนให้เมียของเขากระจายตัวอยู่รอบบริเวณบ้านและทางเข้าไร่อ้อยเพื่อทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาคอยสังเกตความเคลื่อนไหวจากภายนอกหากมีคนเดินผ่านมาเมียของเขาจะต้องส่งสัญญาณเตือนทันทีเพื่อให้เขาหยุดการกระทำและหลบซ่อนตัวอยู่ในทุ่งป่าอ้อยการทำงานที่เป็นขบวนการภายในครอบครัวนี้ทำให้เขาสามารถพาเหยื่อเดินลึกเข้าไปในไร่อ้อยได้โดยที่ไม่มีใครพบเห็นเมื่อเหยื่อถูกลวงมาถึงหลุมที่ขุดเตรียมไว้สุรจีจะเริ่มขั้นตอนการทำพิธีตามความเชื่อของเขาเขาไม่ได้ฆ่าเหยื่อให้ตายในทันทีด้วยความรวดเร็วแต่เขาจะรอจนกระทั่งร่างกายของเหยื่อเริ่มอ่อนแรงและขาดอากาศหายใจในที่สุดในจังหวะที่เหยื่ออยู่ในภาวะกึ่งเป็นกึ่งตายและร่างกายเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการชักกระตุกสุรจีจะก้มตัวลงไปและเฝ้ารอคอยจังหวะที่น้ำลายของเหยื่อเริ่มไหลออกมาจากมุมปากตามสัญชาตญาณสุดท้ายจากนั้นเขาจะใช้ปากของตัวเองประกบลงไปเพื่อดื่มกินน้ำลายเหล่านั้นเข้าไปเขากลืนกินทุกหยดที่ไหลออกมาด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าน้ำลายที่ออกมาในขณะที่วิญญาณกำลังจะออกจากร่างนั้นคือแหล่งรวมพลังชีวิตที่มหาศาลที่สุดซึ่งเขาจำเป็นต้องสะสมพลังงานเหล่านี้ให้ครบตามจำนวนเหยื่อที่นิมิตกำหนดไว้เพื่อก้าวไปสู่การเป็นหมอผีที่มีอำนาจเหนือใครเมื่อมั่นใจว่าภารกิจการดูดพลังเสร็จสิ้นลงเขาก็จะเตรียมการขั้นต่อไปทันทีหลังจากที่การดูดพลังชีวิตเสร็จสิ้นลงสุรจีจะหันมาจัดการกับร่างที่ไร้วิญญาณเขาใช้จอบตักดินที่กองอยู่ข้างหลุมลงไปถมทับร่างของเหยื่อทีละน้อยโดยเริ่มจากส่วนเท้าขึ้นมาจนถึงศีรษะเขาใช้เท้าเหยียบดินให้แน่นเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าดินยุบตัวลงไปเมื่อเวลาผ่านไปหรือเมื่อมีฝนตกหนักสุรจีให้ความสำคัญกับการพรางตาเป็นอย่างมาก
เขาจะใช้จอบเกลี่ยหน้าดินให้เรียบเนียนเสมอกับระดับพื้นดินเดิมรอบข้างจนมองไม่ออกว่าบริเวณนั้นเคยถูกขุดขึ้นมาใหม่จากนั้นเขาจะเดินไปรวบรวมเศษใบอ้อยที่แห้งกรอบและซากต้นอ้อยที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวมาวางปิดทับหน้าดินไว้อีกชั้นหนึ่งเมื่อตรวจสอบจนมั่นใจว่าไม่มีสิ่งของหรือหลักฐานใดๆหลงเหลืออยู่บนพื้นดินเขาก็กลับเข้าบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นความลับดำมืดที่เกิดขึ้นในไร่อ้อยนั้นเขาเลือกที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมดกับภรรยาทั้ง3 คนเพื่อดึงให้พวกเธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอย่างสมบูรณ์เขาเรียกลูกเมียมานั่งล้อมวงแล้วสารภาพออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่าผู้หญิงที่หายตัวไปนั้นถูกเขาฆ่าตายและฝังไว้ในไร่อ้อยหลังบ้านนี่เองแต่การเปิดเผยนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อการปรึกษาหารือเขาใช้วาจาที่เฉียบขาดคมคูภรรยาทั้ง3 คนว่าหากมีใครคนใดคนหนึ่งปากโป้งนำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจหรือคนนอกหมู่บ้านเขาจะไม่ลังเลที่จะฆ่าล้างโคตรทุกคนในครอบครัวของพวกเธอทิ้งทันทีความกลัวต่ออำนาจมืดและคำสั่งของสามีทำให้เมียทั้ง3 คนสยบยอมและกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดสุรจีสั่งให้พวกเธอช่วยกันจัดการกับทรัพย์สินที่เขาขโมยมาจากเหยื่อไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำแหวนหรือเสื้อผ้าสวยงามโดยให้นำไปซ่อนไว้ในที่ลับตาภายในบ้านหรือนำไปขายในที่ห่างไกลเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดมาใช้จ่ายในครอบครัวเมียของเขาต้องทำหน้าที่คัดแยกสิ่งของเหล่านี้และลบทำลายร่องรอยหลักฐานที่อาจเชื่อมโยงไปถึงเหยื่อได้การควบคุมคนในบ้านด้วยความกลัวและการมอบผลประโยชน์จากทรัพย์สินที่ขโมยมานั้นทำให้กำแพงความลับของสุรจียิ่งแข็งแกร่งขึ้นจนไม่มีใครกล้าปริปากพูดแม้แต่คำเดียวตลอดระยะเวลาหลายปีที่เขาลงมือฆ่าคนอย่างต่อเนื่องหญิงสาวในเขตหมู่บ้านเดลีเซอร์ดังและพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มหายตัวไปทีละคนอย่างเป็นปริศนาโดยส่วนใหญ่เป็นหญิงที่กำลังประสบปัญหาชีวิตคู่อกหักหรือต้องการให้คนรักกลับมาหาพวกเธอต่างดิ้นรนหาทางออกจนกระทั่งได้ยินกิตติศัพท์ของสุรัตจีผ่านการบอกเล่าปากต่อปากว่าเขาเป็นหมอผีที่มีวิชาเก่งกล้าสามารถบันดาลสิ่งที่ต้องการให้เป็นจริงได้เหยื่อแต่ละคนแอบเดินทางมาหาเขาที่บ้านโดยไม่ได้บอกกับคนในครอบครัวเพราะเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องปิดบังเมื่อเวลาผ่านไปนานหลายสัปดาห์จนถึงหลายเดือนครอบครัวของหญิงสาวเหล่านั้นเริ่มแจ้งความคนหายกับตำรวจท้องที่แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่พบเบาะแสใดๆเนื่องจากไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ตอนที่หายตัวไปและไม่มีใครคาดคิดว่าจุดหมายสุดท้ายของพวกเธอคือบ้านของหมอผีผู้นี้ข้อมูลการหายตัวไปถูกบันทึกไว้เพียงในแฟ้มคดีคนหายที่ไร้ความคืบหน้าเพราะตำรวจมองว่าเป็นเรื่องการหนีออกจากบ้านตามปกติสุรัตจีวางแผนปกปิดร่องรอยการลงมือด้วยการสร้างเงื่อนไขทางไสยศาสตร์ขึ้นมาบังหน้าเพื่อไม่ให้มีใครติดตามร่องรอยได้เขาบอกกับผู้หญิงทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือว่าพิธีกรรมเป็นความลับขั้นสุดยอดที่ห้ามบอกใครเด็ดขาดแม้แต่พ่อแม่หรือสามีก็รู้ไม่ได้หากความลับรั่วไหลมนต์ขลังจะเสื่อมถอยลงและคำอธิษฐานจะไม่เป็นผลทันทีนอกจากนี้เขายังบังคับให้เตรียมเงินจำนวนหนึ่งและเครื่องประดับทองรูปพรรณติดตัวมาด้วยพร้อมกำชับว่าต้องเดินทางมาพบเขาเพียงลำพังในช่วงที่ท้องฟ้ามืดสนิทเพื่อเริ่มพิธีกลางไร่อ้อยที่เป็นเขตอาคมศักดิ์สิทธิ์เหยื่อที่หลงเชื่อและต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วจึงเลือกที่จะโกหกคนที่บ้านว่าไปธุระต่างเมืองหรือไปหาเพื่อนก่อนออกจากบ้านไปการที่เหยื่อเป็นฝ่ายปกปิดที่อยู่ของตัวเองด้วยความสมัครใจทำให้สุรัตจีสามารถลงมือฆ่าและฝังศพได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครตามมาขัดจังหวะในช่วงเวลาที่เขากำลังทำพิธีเลือดเมื่อการฆ่าผ่านไปหลายครั้งโดยไม่มีใครสงสัยสุรัตจีเริ่มขยายขอบเขตการลงมือให้ถี่ขึ้นจนถึงขั้นฆ่าเหยื่อ2 รายในสัปดาห์เดียวกันเพราะความย่ามใจว่าตนเองอยู่เหนือการตรวจสอบทุกสิ่งเขาใช้วิธีเดิมในการล่อลวงเหยื่อไปที่หลุมดินกลางไร่อ้อยก่อนจะปิดชีพของพวกเธอด้วยการรัดคอหลังขุดหลุมฝังศพและเก็บน้ำลายตามความเชื่อเสร็จสิ้นเขาก็เริ่มรวบรวมทรัพย์สินที่เหยื่อพกติดตัวมาด้วยทั้งสร้อยทองแหวนและเงินสด
สุรัตน์จีจะนำเครื่องประดับเหล่านี้ไปขายที่ร้านทองในตลาดต่างหมู่บ้านเพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัวและสร้างฐานะให้ดูมั่งคั่งขึ้นในสายตาเพื่อนบ้านการฆ่าไม่ได้เป็นเพียงการทำตามนิมิตในความฝันอีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันและแหล่งรายได้หลักที่เขาทำได้โดยไม่รู้สึกผิดเขาเริ่มมองเห็นเหยื่อเป็นเพียงเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายทั้งทางวิญญาณและทางวัตถุจนทำให้เขาไม่รอช้าที่จะตอบรับคำขอของหญิงสาวรายต่อๆไปที่ยังคงแวะเวียนมาหาเขาอย่างไม่ขาดสายพฤติกรรมของสุรัตน์จีเริ่มเปลี่ยนไปจนเมียทั้ง3คนและคนในบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่รุนแรงขึ้นเขาไม่ใช่หมอผีที่นั่งให้คำปรึกษาอยู่แต่ในบ้านเหมือนเดิมแต่เขามักจะเดินออกจากบ้านไปที่ไร่อ้อยเพียงลำพังในช่วงกลางดึกเขาจะเดินวนเวียนอยู่แถวบริเวณจุดฝังศพรายล่าสุดบางครั้งเมียของเขาแอบเห็นเขาพึมพำกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่ฟังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับจำนวนเหยื่อที่เหลือเพื่อให้ครบตามเป้าหมาย70 คนตามที่อ้างว่าพ่อสั่งมานอกจากนี้เขายังกลายเป็นคนที่ระแวดระวังและหวงเขตพื้นที่ไร่อ้อยอย่างผิดปกติเขาจะแสดงท่าทีคุกคามและดุดันใส่ชาวบ้านที่เดินลัดเลาะเข้ามาใกล้เขตพื้นที่ส่วนตัวของเขาเกินความจำเป็นสายตาที่เคยดูสงบนิ่งแบบผู้ทรงศีลเริ่มเปลี่ยนเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและการจับจ้องราวกับว่าเขากำลังเฝ้าระวังไม่ให้ใครมาล่วงรู้ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนดินแห่งนั้นซึ่งความมั่นใจที่มากเกินไปนี่เองที่ทำให้เขาทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้โดยไม่รู้ตัวบรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อสุรัตน์จีสั่งสมบารมีจนกลายเป็นที่รู้จักในชื่อดาตุกซึ่งเป็นคำเรียกขานผู้ทรงศีลที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติในแถบสุมาตราเหนือชื่อเสียงของเขาเริ่มขยายไปไกลกว่าเดิมมากจนกลายเป็นจุดหมายของคนจากต่างเมืองเดินทางมาเพื่อขอพรให้รวยหรือขอให้คนรักกลับมาสุรัตน์จีเริ่มใช้ชีวิตอย่างโออาขึ้นเขาซื้อวัวสายพันธุ์ดีมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นหลายตัวจนเต็มคอกหลังบ้านแต่เขาไม่ได้มีรายได้หลักจากการขายวัวเหล่านั้นเลยชาวบ้านรอบข้างเห็นเขามีเงินทองใช้อย่างไม่ขาดมือแต่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามหรือสงสัยว่าเงินเหล่านั้นมาจากไหนเพราะทุกคนต่างเชื่อว่านั่นคือผลบุญจากการเป็นพ่อมดหมอผีผู้มีอาคมแก่กล้าความเกรงขามที่ชาวบ้านมีต่อเขานั้นสูงมากเสียจนแม้จะเห็นผู้หญิงแปลกหน้าเดินเข้าไปในบ้านของเขาตอนหัวค่ำแล้วไม่เห็นเดินออกมาอีกเลยในตอนเช้าทุกคนก็เลือกที่จะปิดปากเงียบและคิดว่าเป็นเรื่องของพิธีกรรมชั้นสูงที่คนธรรมดาไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากการถูกคนในพื้นที่จับพิธีกรรมได้สุรัตน์จีเริ่มวางกลยุทธ์ใหม่โดยการปฏิเสธไม่รับทำพิธีพิเศษให้แก่ผู้หญิงในหมู่บ้านเดียวกันอย่างเด็ดขาดเขาจะบอกปัดว่าอาคมของเขาจะเสื่อมถอยหากใช้กับคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันและเขาจะรับเฉพาะเหยื่อที่เดินทางมาจากเมืองที่ห่างไกลออกไปเช่นเมืองเมดันหรือเมืองบินใจซึ่งต้องนั่งรถประจำทางต่อหลายทิศทางกว่าจะถึงบ้านของเขาเหยื่อกลุ่มนี้มักจะเป็นผู้หญิงที่เก็บงำความลับของตัวเองไว้และไม่ได้บอกใครในครอบครัวว่าจะเดินทางมาหาหมอผีที่นี่สุรัตน์จีคิดอย่างรอบคอบว่าการหายตัวไปของคนต่างถิ่นที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับคนในหมู่บ้านเลยจะทำให้การตามรอยของตำรวจเป็นไปได้ยากมากหรือหากมีการแจ้งความคนหายในเมืองต้นทางตำรวจก็แทบจะไม่มีข้อมูลเลยว่าเหยื่อเดินทางมาสิ้นสุดที่หมู่บ้านแห่งนี้การเลือกเหยื่อจากพื้นที่ห่างไกลทำให้เขาสามารถลงมือฆ่าคนได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีตุ่มมินีภรรยาคนแรกของสุรัตน์จีกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้แผนการล่อลวงเหยื่อสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเธอทำหน้าที่เป็นคนรับแขกและใช้ความนุ่มนวลแบบผู้หญิงสร้างความไว้วางใจให้แก่หญิงสาวที่กำลังหวาดระแวงตุ่มมินีจะคอยนั่งคุยกับเหยื่อที่รอคอยอยู่ในบ้านพร้อมกับเล่าเรื่องโกหกที่ปั้นแต่งขึ้นมาว่าสามีของเธอเคยช่วยผู้หญิงมาแล้วนับร้อยคนให้สมหวังในความรักหรือได้เลื่อนตำแหน่งงานเธออ้างว่าสุรัตน์จีคือหมอผีที่เก่งที่สุดในสุมาตราเหนือที่แม้แต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ยังต้องมาปรึกษาเธอจะช่วยเหยื่อจัดเตรียมเครื่องเส้นที่ประกอบด้วยดอกไม้7 สีธูปและผ้าขาวเพื่อใช้เป็นเครื่องมือบังหน้าก่อนที่สุรัตน์จีจะพาหญิงสาวเหล่านั้นเดินออกไปสู่ความตายในไร่อ้อยนอกจากนี้เธอยังเป็นคนจัดการรวบรวมทรัพย์สินทั้งสร้อยทองต่างหูและเงินสดที่เหยื่อฝากไว้ก่อนเข้าพิธีค
ความร่วมมือของเธอคนนี้ทำให้เหยื่อรู้สึกอุ่นใจว่านี่ไม่ใช่การล่อลวงไปข่มขืนแต่เป็นการทำพิธีไสยศาสตร์ที่มีพยานรับรู้ชัดเจนในช่วงกลางวันที่ชาวบ้านคนอื่นต่างพากันพักผ่อนหรือออกไปทำนาสุรจีจะจูงวัวออกไปที่ไร่อ้อยตามปกติเขาใช้เวลาช่วงที่คนงานกะเช้ากลับบ้านไปแล้วขุดหลุมลึกเตรียมไว้เป็นแถวเรียงรายอยู่ใต้ร่มเงาของต้นอ้อยที่สูงท่วมหัวหลุมเหล่านี้ถูกขุดไว้ล่วงหน้าเพื่อให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเมื่อมีเหยื่อเดินทางมาถึงในตอนกลางคืนเขาทำสัญลักษณ์ลับที่รู้เพียงคนเดียวเอาไว้บนลำต้นของต้นอ้อยที่อยู่ใกล้กับปากหลุมเช่นการใช้มีดบากเป็นรอยเล็กๆหรือการผูกยอดใบอ้อยให้เป็นเงื่อนเฉพาะตัวเพื่อที่เขาจะได้จำได้ว่าหลุมไหนเป็นหลุมว่างและหลุมไหนที่มีร่างของเหยื่อรายก่อนหน้าถูกฝังอยู่สุรจีจัดการเกลี่ยดินให้เรียบและใช้ใบอ้อยแห้งคลุมทับหน้าดินที่ขุดใหม่ไว้อย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นความผิดปกติจากระยะไกลจำนวนคนหายในเขตเดลีเซอร์ดังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนสถานีตำรวจในพื้นที่เต็มไปด้วยแฟ้มรายงานคนหายแทบทุกเดือนรายชื่อของหญิงสาวและภรรยาของคนในหมู่บ้านเริ่มปรากฏบนกระดานประกาศตามหาคนหายรายแล้วรายเล่าแต่การสืบสวนกลับไม่มีความคืบหน้าแม้แต่น้อยเนื่องจากเหยื่อทุกคนต่างเดินทางออกจากบ้านไปด้วยความสมัครใจในช่วงกลางคืนและไม่มีใครเห็นร่องรอยการต่อสู้หรือรอยเลือดเหลือทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุเลยตำรวจระบุในรายงานเบื้องต้นว่าเป็นการหนีออกจากบ้านตามปัญหาครอบครัวหรือหนีตามคนรักไปต่างเมืองในขณะที่ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและเชื่อกันเองว่าเป็นฝีมือของเบกูการจังหรือปีศาจผมยาวตามความเชื่อท้องถิ่นที่ลักพาตัวผู้หญิงไปขังไว้ในป่าลึกความเชื่อเรื่องลี้ลับนี้กลายเป็นเกราะคุ้มกันชั้นดีที่ทำให้ไม่มีใครคิดจะมองหาตัวฆาตกรที่เป็นมนุษย์จริงๆในหมู่บ้านความสิ้นหวังในการหาคนหายทำให้กลุ่มตำรวจตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของสุรัตน์จีเพื่อขอคำปรึกษาในฐานะที่เขาเป็นหมอผีที่มีชื่อเสียงและได้รับความเคารพสูงสุดในย่านนั้นสุรัตน์จีต้อนรับขับสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีและเขาเริ่มทำพิธีปลอมๆโดยการนำมีดมาวางไว้เหนือชามใส่น้ำแล้วพึมพำคาถาหลอกลวงก่อนจะบอกตำรวจว่าหญิงสาวที่หายไปถูกพวกวิญญาณชั่วร้ายจับตัวไปขังไว้ในถ้ำและหุบเขาลึกที่อยู่ทางตอนเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ป่าทึบและห่างไกลจากไร่อ้อยของเขาไปหลายกิโลเมตรการชี้ทางที่ผิดพลาดนี้ทำให้ตำรวจหลงเชื่อและทุ่มกำลังเจ้าหน้าที่ไปเดินเท้าค้นหาในป่าดิบชื้นนานหลายวันในขณะที่สุรัตน์จีเฝ้ามองภาพความล้มเหลวเหล่านั้นและรู้สึกเหนือกว่าที่สามารถปั่นหัวเจ้าหน้าที่รัฐให้ไปเดินหลงทางอยู่ในป่าได้ตามต้องการในช่วงที่ตำรวจกำลังกระจายกำลังตรวจตราตามถนนสายหลักสุรัตน์จีกลับไม่หยุดพฤติกรรมล่าเหยื่อและยังคงรับลูกค้ารายใหม่เข้ามาทำพิธีในกลางดึกคืนหนึ่งเขาพาเธอเดินเท้าเข้าไปในไร่อ้อยในขณะที่เขาสามารถมองเห็นแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจที่วิ่งผ่านไปมาบนถนนห่างออกไปไม่ไกลนักเขาลงมือสังหารเธอโดยวิธีเดิมอย่างรวดเร็วและใช้เวลาขุดหลุมฝังศพสั้นลงกว่าปกติเพื่อแข่งกับเวลาเขาเร่งรีบกลบดินและให้หน้าดินเรียบเสมอกันก่อนจะนำต้นอ้อยที่ถอนไว้ออกมาปักทับตำแหน่งหลุมศพเพื่ออำพรางสายตาเขาไม่รู้สึกกลัวแม้จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของตำรวจวนเวียนอยู่ใกล้ๆแต่กลับรู้สึกท้าทายที่ได้ลงมือฆ่าคนในระยะที่ตำรวจสามารถมองเห็นได้ความสำเร็จในการซ่อนศพภายใต้การเฝ้าระวังทำให้เขามั่นใจมากขึ้นว่าอาณาจักรไร่อ้อยของเขาเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดกองเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ของเหยื่อรายก่อนๆเริ่มล้นออกมาจากห้องเก็บของลับหลังบ้านจนกลายเป็นปัญหาใหม่สุรัตน์จีจึงเรียกเมียทั้ง3คนมาช่วยกันคัดแยกทรัพย์สินทั้งหมดอย่างละเอียดเขาเลือกเก็บพวกแหวนทองต่างหูและสร้อยคอไว้เพื่อนำไปขายในตลาดต่างเมืองภายหลังส่วนกระเป๋าถือบัตรประจำตัวและผ้าสรงเก่าๆที่ระบุตัวตนของเหยื่อได้เขาตัดสินใจสั่งให้เมียจุดไฟเผาทิ้งที่ลานหลังบ้านในช่วงที่คนในหมู่บ้านหลับสนิทกันหมดแล้วสุรัตน์จีเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมจากการเป็นหมอผีที่รับทำพิธีเพื่อเงิน
มาเป็นฆาตกรที่ลุ่มหลงในอำนาจอย่างเต็มตัวความมั่นใจที่สะสมมาจากการฆ่าคนได้ต่อเนื่องโดยไม่ถูกจับทำให้เขาเริ่มแสดงอำนาจบาดใหญ่ภายในบ้านของตัวเองเขาไม่ได้มองว่าเมียทั้ง3 คนเป็นคู่ชีวิตอีกต่อไปแต่ปฏิบัติกับพวกเธอเหมือนคนรับใช้ที่ต้องคอยสนองงานพิธีกรรมเลือดเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเธอเตรียมของใช้เช่นผ้าขาวหรือน้ำมนต์ล่าช้าหรือแม้แต่ทำความสะอาดถ้วยชามที่ใช้ในงานพิธีไม่เรียบร้อยสุรักจีจะลงมือตบตีพวกเธออย่างหนักเขาเลิกสนใจรายได้จากชาวบ้านที่มาขอให้สะเดาะเคราะห์แต่กลับไปหมกมุ่นอยู่กับการนับจำนวนเหยื่อเพื่อให้ครบ70 คนตามนิมิตที่เขาเชื่อว่าพ่อสั่งมาสุรัตจีประกาศกล้าวต่อหน้าเมียของเขาว่าไม่มีใครในโลกนี้หรือแม้แต่กฎหมายจะทำอันตรายเขาได้เพราะเขามีเกราะคุ้มกันจากวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดจากการดื่มน้ำลายคนตายความย่ามใจนี้ทำให้เขาเริ่มลดความระมัดระวังในการวางแผนลงและใช้ชีวิตแบบคนที่มีอำนาจโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใดในช่วงหลังเขาเริ่มขุดหลุมศพให้ตื้นขึ้นมากเพราะไม่ต้องการใช้แรงแบกหามและขุดดินลึกหลายเมตรเหมือนตอนแรกดินที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่มีลักษณะร่วนซุยและมีสีเข้มตัดกับสภาพพื้นดินเดิมในไร่อ้อยอย่างชัดเจนจนกลายเป็นจุดสังเกตสำหรับคนงานรับจ้างตัดอ้อยที่เดินเท้าเข้ามาทำงานในช่วงเช้ามืดบางจุดที่ดินกลบไม่สนิทเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาเมื่อเจอความร้อนจากแสงแดดในช่วงสายสุรัตจีรับรู้ถึงความผิดปกตินี้แต่เขาไม่ได้ย้ายจุดฝังศพแต่กลับใช้วิธีประกาศสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครก็ตามล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ไร่อ้อยส่วนตัวของเขาโดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาใช้ลงคาถาอาคมไว้หากใครข้ามแนวเขตเข้ามาจะต้องคำสาปจนเจ็บป่วยหรือมีอันเป็นไปในทันทีคำขู่นี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปสำรวจใกล้กับกองดินเหล่านั้นแต่มันกลับยิ่งสร้างความสงสัยกับกลุ่มคนงานที่เริ่มสังเกตเห็นว่านอกจากรอยขุดดินแล้วยังมีรอยเท้าของสุรัตจีเดินวนเวียนอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีการปลูกพืชผลอะไรเลยในการลงมือสังหารเหยื่อรายที่20สุรัตจีเกือบจะทำพลาดจนความลับแตกเนื่องจากร่างกายที่แก่ตัวลงและความประมาทในจังหวะที่เขากำลังใช้สายไฟรัดคอหญิงสาวที่นั่งคุกเข่าอยู่ริมหลุมดินนั้นเหงื่อที่ไหลออกมาท่วมมือทำให้เขาจับสายไฟได้ไม่ถนัดจนมันหลุดมือออกไปหญิงสาวอาศัยจังหวะที่สุรัตจีกำลังก้มลงควานหาสายไฟในความมืดลุกขึ้นสะบัดตัวหลุดและวิ่งหนีเข้าไปในดงป่าอ้อยสุรัตจีต้องออกแรงวิ่งไล่กวดเธอไปตามร่องดินอย่างทุลักทุเลเขาใช้เวลาครู่ใหญ่ในการตามตัวเธอจนกระทั่งเขากระโจนเข้าตะคุบตัวเธอไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะวิ่งไปถึงถนนใหญ่สุรัตจีต้องใช้เข่ากดหน้าอกของเธอกับพื้นดินอย่างแรงจนเธอหายใจไม่ออกและใช้มือเปล่าบีบคอเธอจนกระทั่งเสียงร้องไห้และเสียงขอชีวิตเงียบสนิทไปเหตุการณ์นี้ทำให้เขาเริ่มตระหนักว่าแรงกายของเขาเริ่มถดถอยลงอย่างมากเขาเริ่มมีความกังวลสะสมอยู่ลึกๆว่าวันหนึ่งเขาทิ้งร่องรอยไว้มากกว่านี้หรือเจอเหยื่อที่ขัดขืนได้นานกว่านี้เขาอาจจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่เหมือนที่ผ่านมานอกจากภารกิจฆ่าคนเพื่อเพิ่มอำนาจทางไสยศาสตร์แล้วสุรัตจีเริ่มมีนิสัยสะสมทรัพย์สินจากศพที่เขาฆ่าเพิ่มมากขึ้นเขาถอดเครื่องประดับทองคำทุกชิ้นออกจากร่างของเหยื่อไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอแหวนเพื่อนำมาเก็บรวบรวมไว้ในหีบไม้ที่ซ่อนอยู่ในบ้านเขาจ้างช่างทองมาหลอมทองเหล่านั้นใหม่เพื่อเปลี่ยนรูปทรงเดิมให้คนจำไม่ได้เมียของเขาสวมสร้อยทองที่ได้มาจากการตายของเหยื่อออกไปเดินซื้อของในตลาดหมู่บ้านด้วยหน้าชื่นตาบานโดยไม่รู้เลยว่าเครื่องประดับเหล่านั้นกำลังกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นญาติของเหยื่อบางคนที่หายตัวไปเริ่มพูดถึงลักษณะของแหวนหรือลวดลายทองที่คล้ายกับของสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาที่หายสาบสูญสุรัตจียังคงย่ามใจและคิดว่าทองเหล่านี้คือของขวัญจากวิญญาณที่มอบให้เขาในฐานะผู้วิเศษโดยไม่ทันระวังว่าความโลภและการอยากโอ้อวดฐานะผ่านทางคนในครอบครัวกำลังกลายเป็นบ่วงที่มัดตัวเขากับคดีคนหายที่ทางตำรวจเริ่มกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว
คนงานรับจ้างตัดอ้อยกลุ่มหนึ่งที่เดินเท้าเข้าไปทำงานในพื้นที่หลังบ้านของสุรจี และพวกเขาได้พบกับสิ่งของที่ไม่ควรจะอยู่ในไร่นั้น คือพวกเขาพบเศษผ้าถุงลายปาเต๊ะสภาพขาดวิ่นและชุดชั้นในสตรีสีซีดหลายชิ้นถูกโยนทิ้งกระจัดกระจายอยู่ตามพงหญ้าที่ติดกับโคนต้นอ้อยชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มนำเรื่องนี้ไปซุบซิบกันอย่างหนาหูเกี่ยวกับกิจกรรมลึกลับที่มักเกิดขึ้นกลางดึกในบ้านของหมอผีรายนี้เพราะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีผู้หญิงจากต่างหมู่บ้านและต่างเมืองเดินทางมาแล้วหายเข้าไปในเขตบ้านของเขาแล้วไม่เคยมีใครเห็นเดินกลับออกมาอีกเลยจนกระทั่งสุรจีรู้เรื่องนี้เขาไม่ได้เลือกที่จะนิ่งเฉยแต่กลับแสดงอำนาจด้วยการเดินไปที่หมู่บ้านและพูดจาข่มขู่ต่อหน้ากลุ่มชายชะกันว่าใครก็ตามที่สอดรู้สอดเห็นเรื่องในบ้านของเขาหรือพยายามจะล่วงล้ำเข้าไปในเขตไร่อ้อยหลังบ้านจะต้องเผชิญกับคำสาปแช่งที่ทำให้เลือดออกทวารและตายตกตามกันไปทั้งครอบครัวความกลัวในวิชาอาคมที่ชาวบ้านเชื่อว่าเขามีอยู่จริงทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นเงียบลงทันทีสุรจีเริ่มรู้สึกถึงความกดดันจากนิมิตที่ย้ำเตือนเขาเรื่องจำนวนผู้หญิง70 คนที่ต้องสังเวยเพื่อแลกกับพลังอำนาจสูงสุดเขาจึงตัดสินใจเร่งลงมือฆ่าให้เร็วขึ้นและบ่อยขึ้นจากเดิมที่เขาเคยเว้นช่วงการทำพิธีนานหลายสัปดาห์ต่อเหยื่อหนึ่งรายเขากลับเริ่มล่อลวงผู้หญิงเข้ามาที่บ้านสัปดาห์ละหลายคนบางเดือนมีเหยื่อถูกสังหารไปมากกว่า 5-6 รายยอดผู้เสียชีวิตที่เขานับไว้เริ่มขยับเข้าใกล้เป้าหมายที่วางไว้ทุกทีการทำงานที่แข่งจับเวลาทำให้เขาต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างหนักเขาเริ่มนัดหมายเหยื่อให้มาถึงบ้านในเวลาที่ไล่เลี่ยกันโดยจัดลำดับให้คนหนึ่งรออยู่ในห้องรับแขกในขณะที่เขากำลังจัดการอีกคนอยู่ที่ไร่อ้อยหลังบ้านความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทำให้เขาเริ่มมองข้ามความปลอดภัยและมุ่งเน้นไปที่การได้มาซึ่งน้ำลายของเหยื่อรายใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ทางด้านตุมินีเมียคนแรกที่ร่วมรับรู้การฆาตกรรมมาตลอดเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเมื่อความถี่ในการฆ่าเพิ่มสูงขึ้นเธอเริ่มมีความวิตกกังวลแสดงออกมาผ่านการเก็บตัวเงียบและไม่ยอมออกไปพบปะเพื่อนบ้านเหมือนแต่ก่อนเมื่อถูกถามถึงผู้หญิงที่แวะเวียนมาหาที่บ้านเธอมักจะก้มหน้าแล้วเดินหนีไปดื้อๆแม้ในใจจะเริ่มหวาดกลัวต่อผลที่ตามมาแต่เธอก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์ของสุรจีอยู่เสมอทุกครั้งที่สามีเดินกลับเข้าบ้านมาด้วยสภาพเหนื่อยหอบและเสื้อผ้าเปื้อนดินตุมินีจะเป็นคนหยิบจอบและสายไฟที่ใช้รัดคอเหยื่อมาล้างคราบเลือดและเศษดินออกจนสะอาดเกลี้ยงก่อนจะนำไปซ่อนไว้ในโกดังเก็บของที่มิดชิดเธอต้องทำหน้าที่จัดการกับทรัพย์สินของเหยื่อที่เหลืออยู่ทั้งเครื่องประดับและเสื้อผ้าโดยนำไปเผาเตาหลังบ้านในช่วงรุ่งเช้าเพื่อทำลายหลักฐานทุกอย่างที่อาจเชื่อมโยงมาถึงตัวสามีของเธอปัญหาใหญ่ที่สุรจีต้องเผชิญคือพื้นที่ฝังศพในไร่อ้อยหลังบ้านเริ่มเยอะขึ้นจนเกือบจะเต็มพื้นที่เขาต้องขยายอาณาเขตการฝังศพให้ลึกเข้าไปในป่าอ้อยที่รกทึบและอยู่ไกลจากตัวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละคืนเขาต้องแบกศพเหยื่อเดินเท้าเป็นระยะทางไกลกว่าเดิมความผิดพลาดครั้งสำคัญคือเขาเริ่มจำตำแหน่งเดิมที่เคยฝังศพไว้ไม่ได้เนื่องจากเขาไม่ได้ทำเครื่องหมายใดทิ้งไว้เพราะกลัวคนมาเห็นในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังขุดหลุมเพื่อเตรียมฝังศพเหยื่อรายใหม่ปลายจอบของเขากลับไปกระแทกเข้ากับกะโหลกศีรษะและซากศพเก่าที่ยังเน่าเปื่อยไม่หมดจนส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเขาต้องรีบกลบดินกลับไปอย่างลนลานและย้ายไปขุดจุดอื่นที่ห่างออกไปแทนเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตระหนักว่าใต้ดินในไร่อ้อยของเขากลายเป็นสุสานขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยซากศพจนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ว่างและรอยดินที่ถูกขุดใหม่กระจายอยู่ทั่วไปเริ่มทำให้ภาพรวมของไร่อ้อยดูผิดปกติและเสี่ยงต่อการถูกสังเกตเห็นได้จากสายตาคนภายนอกมากขึ้นทุกวันในวันที่ 24 เมษายน ปี 1997 ศรีเคมาลาเดวีหญิงสาววัย 21 ปีกำลังตกอยู่ในสภาวะสิ้นหวังจากปัญหาความรักที่พังทลายเธอต้องการให้คนรักเก่ากลับมาหาจึงตัดสินใจพึ่งพาอำนาจมืดของสุรัตจีหมอผีชื่อดังที่ใครต่อใครก็บอกว่าเก่งกล้าในเรื่องไสยศาสตร์เสน่ห์เมตตาในคืนวันเกิดเหตุเธอเรียกใช้บริการคนขับรถ3 ล้อรับจ้างในหมู่บ้านซึ่งขับโดยแอนเดรียสเด็กหนุ่มวัยเพียง15 ปีให้ขับไปส่งที่หน้าบ้านไม้เก่าของสุรัตจีเมื่อถึงที่หมายเธอจ่ายเงินค่าโดยสารและลงจากรถ
หลังจากที่เธอเดินเข้าไปบ้านหมอผีสุรัตจีเธอได้หันมาสั่งกำชับกับแอนเดรียสอย่างชัดเจนว่าให้จอดรอรับเธอกลับในช่วงดึกของคืนนั้นเพราะเธอต้องการทำพิธีให้จบลงโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เห็นผลในวันรุ่งขึ้นโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอสุรัตจีนำทางสีเดินลึกเข้าไปในไร่อ้อยที่หนาทึบภายใต้ความมืดเขาบอกกับเธอว่าจุดที่จะทำพิธีได้ขลังที่สุดต้องเป็นจุดที่ดินมีความบริสุทธิ์และห่างไกลจากผู้คนเมื่อถึงที่หมายเขาเริ่มอธิบายถึงกฎเหล็กของพิธีกรรมนี้ว่าเธอต้องเปลื้องผ้าออกให้หมดทุกชิ้นเพื่อแสดงความจริงใจต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นการเปิดทางให้มนต์ขลังที่จะซึมซาบเข้าสู่ร่างกายได้โดยไม่มีสิ่งใดปิดกั้นสียอมทำตามคำสั่งนั้นอย่างว่าง่ายเธอถอดเสื้อผ้าออกจนหมดก่อนที่สุรัตจีจะชี้ไปที่หลุมดินที่เขาขุดไว้รออยู่แล้วเขาหลอกเธอว่านี่คือหลุมรับพลังที่เธอต้องลงไปยืนและก้มหัวลงจนหน้าผากแตะพื้นดินเพื่อทำสมาธิในท่าหมอบกราบสีก้าวลงไปในหลุมที่ลึกถึงระดับอกและเริ่มก้มตัวลงตามคำแนะนำโดยที่เธอไม่เห็นเลยว่าข้างๆหลุมนั้นมีอุปกรณ์สังหารและผ้าขาวบางวางเตรียมไว้เพื่อใช้ในขั้นตอนสุดท้ายของการกำจัดศพในขณะที่สีอยู่ในท่าก้มหัวและหลับตาภาวนาตามที่หมอผีสั่งสุรัตจีก็หยิบสายไฟเส้นหนาที่ซ่อนไว้ออกมาคล้องเข้าที่ลำคอของเธออย่างรวดเร็วเขาออกแรงดึงกระชากสีพยายามตะเกียกตะกายดิ้นรนอยู่ในหลุมแคบๆแต่สภาพที่ก้มหัวลงทำให้เธอไม่มีแรงส่งในการขัดขืนสุรัตจีออกแรงรัดค้างไว้จนกระทั่งร่างของหญิงสาวกระตุกและหยุดนิ่งไปในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจหลังจากเหยื่อสิ้นลมตายสนิทแล้วเขาโน้มตัวลงไปหาศพและทำตามขั้นตอนที่เขาเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มพูนพลังอาคมให้แข็งแกร่งขึ้นนั่นคือการดื่มกินน้ำลายของหญิงสาวที่เพิ่งตายใหม่ๆเขาดื่มมันลงไปเหมือนที่เคยทำมาตลอดกับเหยื่อหลาย10 รายก่อนหน้าก่อนจะเริ่มลงมือใช้ดินกลบฝังร่างของสีไว้ในหลุมนั้นอย่างรวดเร็วเพื่อปกปิดหลักฐานของฆาตกรรมรายที่42ทางด้านแอนเดรียสที่รออยู่ด้านนอกเขาทำตามคำสั่งของสีโดยการจอดรถรออยู่ที่จุดเดิมจนกระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงกลางดึกตามที่นัดหมายแต่เมื่อรออยู่นานเขาก็ไม่เห็นว่าหญิงสาวจะเดินออกมาจากบ้านของสุรัตจีเขาจึงพยายามชะโงกมองแล้วรอจนกระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมงจนใกล้รุ่งสางความผิดสังเกตนี้ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาจึงตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านของครอบครัวสีเพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้ทางญาติทราบพ่อของสีเมื่อได้รับแจ้งข่าวการหายตัวไปของลูกสาวก็เกิดความร้อนใจเป็นอย่างมากเขาไม่ได้นิ่งนอนใจและพาแอนเดรียสมุ่งหน้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทันทีพยานคนสำคัญที่ทำให้แผนการที่ดูเหมือนจะไร้ร่องรอยของสุรัตจีเริ่มมีรอยร้าวคืออันเดรียสที่ขับรถ3 ล้อรับจ้างที่จำหน้าของสีเคมาลาเดวีได้อย่างแม่นยำเขาเดินทางไปพบตำรวจที่สถานีเดลีเซอร์ดังเพื่อยืนยันว่าในช่วงหัวค่ำของวันที่หญิงสาวหายตัวไปเขาเป็นคนขับรถพาเธอมาส่งที่หน้าบ้านของสุรัตจีด้วยตัวเองตามคำขอของเธออันเดรียสให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากว่าเขาเห็นสีเดินเข้าไปภายในเขตบ้านของหมอผีชื่อดังและไม่มีท่าทีจะกลับออกมาในทันทีเพราะเขานั่งพักและรอดูเผื่อว่าจะมีลูกค้าคนอื่นเรียกใช้บริการอยู่แถวนั้นเป็นเวลาพอสมควรแต่กลับไม่เห็นวี่แววของเธออีกเลยข้อมูลนี้ขัดแย้งกับข่าวลือที่ว่าเธออาจหนีตามใครไปหรือหายสาบสูญไปในที่ห่างไกลคำให้การที่ระบุสถานที่และตัวบุคคลอย่างเจาะจงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมุ่งเป้าไปที่สุรัตจีทันทีในฐานะบุคคลสุดท้ายที่ได้อยู่กับผู้ตายและตำรวจเริ่มวางแผนเข้าตรวจสอบที่บ้านของเขาเพื่อหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในช่วงเช้าตรู่วันที่ 27 เมษายน ปี 1997 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเดินทางไปที่บ้านของสุรัตจีเพื่อเข้าพบและซักถามถึงการหายตัวไปของสีสุรัตจีเดินออกมาพบตำรวจด้วยสีหน้าที่สงบนิ่งเขาให้การยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าสีได้มาหาเขาที่บ้านจริงเพื่อทำพิธีไสยศาสตร์ตามความเชื่อแต่เขาอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าพิธีดังกล่าวใช้เวลาเพียงไม่นานและเสร็จสิ้นลงภายในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นสุรัตจียืนยันหนักแน่นว่าหลังจากทำพิธีเสร็จ
เธอก็เดินออกจากบ้านไปเพียงลำพังและเขาไม่รู้เลยว่าเธอไปที่ไหนต่อเขาพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการพูดจาอย่างสุภาพและเชิญให้ตำรวจเดินเข้าตรวจค้นภายในบ้านได้อย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีสิ่งผิดปกติซ่อนอยู่การแสดงท่าทีที่มั่นใจและไม่มีพิรุธของเขาเกือบจะทำให้ตำรวจเชื่อว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ความไม่สมเหตุสมผลของเวลาที่อันเดรียสให้การไว้ว่าไม่มีใครเดินกลับออกมาทำให้ตำรวจยังไม่ยอมถอนกำลังกลับแต่ในขณะที่ตำรวจค้นภายในบ้านยังไม่พบหลักฐานชัดเจนนั้นชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกลับเป็นผู้ที่จะพบความจริงก่อนเมื่อชายคนหนึ่งที่เดินผ่านไร่อ้อยด้านหลังบ้านสุรัตจีเพื่อตรวจสอบพืชผลตามกิจวัตรท่ามกลางดงต้นอ้อยที่สูงท่วมหัวและอากาศที่ร้อนระอุเขาสังเกตเห็นบริเวณที่มีแมลงวันตอมอยู่จำนวนมากและมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากดินและรอยดินที่ดูเหมือนถูกขุดฝังใหม่เขาเกิดความสงสัยจึงลองขุดดูจนกระทั่งพบมือของหญิงสาวโผล่ขึ้นมาชายคนนั้นตกใจสุดขีดจึงรีบวิ่งตะโกนว่าเจอศพในไร่อ้อยเมื่อชุดสืบสวนได้ยินเสียงตะโกนนั้นจึงตัดสินใจบุกเข้าไปสำรวจในพื้นที่ไร่อ้อยขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บริเวณหลังบ้านของสุรัตจีทันทีหน่วยสืบสวนตามไปยังตำแหน่งที่ชายคนนั้นเจอศพเมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มขุดลงไปตรงจุดที่คาดว่าเป็นหลุมศพนั้นก็ได้ขุดพบเข้ากับร่างกายมนุษย์และในไม่ช้าร่างของหญิงสาวที่ซีดเผือดก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นท่ามกลางความตะลึงใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนเมื่อขุดดินออกจนหมดพวกเขาพบศพของศรีเคมาลาเดวีในสภาพที่น่าสยดสยองร่างของเธอเปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวและถูกฝังอยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนลึกลงไปใต้ดินสิ่งที่ทำให้ตำรวจมั่นใจว่านี่คือพิธีกรรมบางอย่างคือการที่ศีรษะของศพถูกจัดวางให้หันหน้ามุ่งตรงไปทางบ้านของสุรัตจีอย่างตั้งใจศพที่เริ่มเน่าเปื่อยนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าสุรัตจีคือฆาตกรที่ลงมือฆ่าเธอและนำมาฝังไว้ในไร่อ้อยของตัวเองการพบศพศรีในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงจุดสิ้นสุดของการค้นหาผู้สูญหายรายเดียวเท่านั้นแต่ยังส่งสัญญาณให้ตำรวจรู้ว่าอาจมีร่างของเหยื่อรายอื่นที่ถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่กว้างใหญ่นี้อีกเป็นจำนวนมากในบริเวณใกล้ขอบหลุมนั้นเจ้าหน้าที่พบหลักฐานสำคัญเป็นสายไฟสีดำยาว1 เส้นที่มีรอยเปื้อนดินและคราบเลือดแห้งติดอยู่จึงถูกเก็บใส่ถุงพยานเพื่อใช้ยืนยันว่าเป็นอาวุธที่ใช้สังหารในคืนเกิดเหตุผู้กำกับการตำรวจสั่งการให้เจ้าหน้าที่นำเทปกั้นพื้นที่สีเหลืองมาล้อมรอบไร่อ้อยทั้งหมดหลาย10 ไร่เพื่อประกาศให้เป็นเขตห่วงห้ามเพื่อห้ามไม่ให้คนนอกหรือสื่อมวลชนเข้าไปทำลายหลักฐานเพราะเชื่อว่าในพื้นที่เพาะปลูกกว้างขวางนี้อาจมีหลุมศพอื่นซ่อนอยู่อีกมากตามเบาะแสที่เริ่มปรากฏชัดขึ้นจากสภาพดินที่ดูผิดปกติในหลายจุดในช่วงสายของวันเดียวกันนั้นสุรัตจีถูกตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าควบคุมตัวที่บ้านพักไม้หลังใหญ่ของเขาในหมู่บ้านเซมายังขณะที่ตำรวจกระจายกำลังเดินดาหน้าเข้าหาตัวบ้านสุรัตจีไหวตัวทันและพยายามจะวิ่งหลบหนีออกทางประตูหลังบ้านเพื่อมุ่งหน้าเข้าหาดงป่าไม้ที่ด้านหลังบ้านแต่ตำรวจที่ดักซุ่มอยู่รอบทิศทางสามารถเข้าสกัดและรวบตัวเขาได้อย่างรวดเร็วเขาถูกจับกดหน้าลงกับดินก่อนจะถูกใส่กุญแจมือและลากตัวออกมาท่ามกลางสายตาของชาวบ้านจำนวนมากที่มามุงดูด้วยความโกรธแค้นบางคนพยายามจะฝ่าแนวกั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปลงประชาทัณฑ์เขาด้วยความโกรธที่ถูกหลอกลวงให้เคารพมานานหลายปีตำรวจยังได้ควบคุมตัวเมียทั้ง3 คนของเขาทั้งหมดออกไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจในทันทีพวกเธอถูกพาตัวขึ้นรถแยกกันและอยู่ในอาการนิ่งเงียบไม่ยอมพูดจาตำรวจต้องการสอบสวนว่าพวกเธอมีส่วนร่วมในการช่วยล่อลวงหญิงสาวเข้าไปในบ้านหรือช่วยขุดหลุมฝังศพเพื่ออำพรางความผิดของสามีหรือไม่เนื่องจากเป็นไปได้ยากที่การฆาตกรรมต่อเนื่องนับหลาย10 ครั้งจะไม่มีคนในบ้านรับรู้ถึงความผิดปกติเลยภายหลังจากกุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วการขุดค้นยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นในพื้นที่ไร่อ้อยรอบบ้านของหมอผีรายนี้เจ้าหน้าที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบนหน้าดินที่มีหลายจุดยุบตัวลงเป็นวงกลมและมีต้นหญ้าขึ้นปกคลุมไม่สม่ำเสมอเหมือนดินส่วนอื่นในไร่แห่งนี้เมื่อเริ่มขุดลงไปในจุดที่น่าสงสัยจุดแรกเพียงไม่ลึกมากนักเจ้าหน้าที่ก็พบกับภาพที่ยืนยันความโหดเหี้ยมเมื่อเจอกะโหลกศีรษะของมนุษย์โผล่พ้นดินขึ้นมา
และในเวลาเพียงไม่นานในจุดที่2ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางทิศเหนือเล็กน้อยก็มีการขุดพบศพรายที่3ในลักษณะการฝังเช่นเดียวกันข้อมูลจากการขุดพบศพเพิ่มเติมในเวลาอันสั้นนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตระหนักได้ทันทีว่าคดีนี้ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมปกติแต่มันคือการฆาตกรรมต่อเนื่องที่มีเหยื่อจำนวนมหาศาลถูกฝังทิ้งไว้ใต้ดินมาอย่างเป็นระบบตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาพื้นที่ที่เคยใช้ปลูกอ้อยเพื่อเลี้ยงชีพถูกเปลี่ยนสถานะกลายเป็นทุ่งสังหารส่วนตัวของสุรัตน์จีที่ใช้ซุกซ่อนความลับอันดำมืดและร่างของหญิงสาวที่หายสาบสูญไปโดยไม่มีใครระแคะระคายปฏิบัติการขุดค้นได้ขยายตัวเป็นการระดมกำลังครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพื้นที่โดยมีตำรวจกว่า50นายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยและมีการนำเครื่องจักรกลอย่างรถแบ็คโฮมาช่วยเปิดหน้าดินทั่วทั้งไร่อ้อยเพราะการใช้แรงงานคนขุดด้วยมือไม่สามารถตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดได้ทันเวลารอบบริเวณไร่อ้อยเนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านจากหลายพื้นที่ที่เคยสูญเสียคนในครอบครัวและเคยแจ้งความคนหายไว้พวกเขาพากันมาเฝ้าดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยความหวังและความหวาดกลัวว่าจะได้พบชิ้นส่วนเสื้อผ้าหรือของใช้ของคนที่รักวันที่30เมษายนปี1997ตำรวจได้จับกุมสุรัตน์จีอย่างเป็นทางการหลังถูกต้อนด้วยหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจค้นพบในบ้านทั้งเสื้อผ้าและเครื่องประดับของสีเคมาลาเดวีรวมถึงเหยื่อรายก่อนๆที่เขาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเขาตัดสินใจเปิดปากเล่าความจริงที่เก็บงำมานานนับ10 ปีโดยเริ่มสารภาพว่าการฆาตกรรมครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1986หลังจากนั้นเขาก็ลงมือฆ่าคนมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีใครสงสัยสุรัตน์จีให้การกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ฆ่าเพราะความแค้นส่วนตัวแต่ทำตามคำสั่งในนิมิตที่เขาอ้างว่าเห็นวิญญาณของพ่อมาปรากฏตัวและสั่งให้ฆ่าผู้หญิงให้ครบ70 คนเพื่อที่จะได้รับพลังอำนาจที่เหนือธรรมชาติและกลายเป็นหมอผีที่เก่งกล้าที่สุดในแผ่นดินนิมิตนั้นระบุว่าเขาต้องดื่มน้ำลายของเหยื่อสาวเหล่านั้นเพื่อให้พิธีกรรมสมบูรณ์แบบที่สุดเขาจึงเริ่มวางแผนล่อลวงผู้หญิงที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องไสยศาสตร์ให้เดินเข้าสู่กับดักในไร่อ้อยหลังบ้านของเขาเองทีละคนโดยที่ไม่มีใครเอะใจถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงเมื่อเริ่มยอมรับสารภาพสุรัตน์จีได้ขออุปกรณ์เครื่องเขียนเพื่อวาดแผนที่จำลองอาณาเขตไร่อ้อยรอบบ้านของเขาอย่างละเอียดเขาใช้มือชี้ระบุพิกัดที่ฝังศพแต่ละรายด้วยความจำที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจตำรวจพบว่าเขาไม่ได้ฝังศพแบบสุ่มๆแต่มีรูปแบบที่ชัดเจนและเป็นระบบสุรัตน์จีอธิบายขั้นตอนการฝังว่าเขาจะขุดหลุมให้ลึกพอที่จะฝังร่างเหยื่อลงไปในลักษณะที่ศีรษะต้องหันหน้าไปทางทิศที่บ้านของเขาตั้งอยู่เสมอเพราะเขาเชื่อว่าการจัดวางท่าทางแบบนี้จะช่วยให้พลังชีวิตและวิญญาณของเหยื่อไหลเวียนกลับมาสู่ตัวเขาและบ้านของเขาได้โดยตรงเพื่อเพิ่มพูนอาคมให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆข้อมูลที่เขาให้เริ่มทำให้ตำรวจที่รับผิดชอบคดีถึงกับตกตะลึงเพราะจากเดิมที่คิดว่ามีเพียงไม่กี่ศพเขากลับระบุว่ามีร่างผู้หญิงถูกฝังอยู่ใต้ดินในบริเวณนี้มากกว่า40 รายที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่เพาะปลูกที่ดูเหมือนทุ่งเกษตรกรรมทั่วไปแต่กลับซ่อนความลับที่สยดสยองเอาไว้ใต้ผืนดินมานานนับ10 ปีในขณะเดียวกันตุมินีเมียคนแรกของสุรัตน์จีที่ถูกควบคุมตัวไว้ด้วยก็ทนต่อแรงกดดันจากการสอบสวนไม่ไหวและเริ่มให้การสอดคล้องกับสามีของเธอยอมรับว่าเธอรับรู้เรื่องการฆาตกรรมมาโดยตลอดและเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในการกำจัดร่องรอยหลักฐานต่างๆตุมินีเล่าว่าในหลายครั้งที่สุรัตน์จีลงมือฆ่าเหยื่อกลางดึกเธอจะเป็นคนคอยถือตะเกียงไฟส่องทางและช่วยสามีหามศพที่ไร้วิญญาณไปยังไร่อ้อยเพื่อขุดหลุมฝังเธอทำหน้าที่เฝ้าระวังไม่ให้คนงานในไร่หรือชาวบ้านที่อาจจะเดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ได้นอกจากนี้เธอยังเป็นคนช่วยจัดการกับทรัพย์สินของเหยื่อทั้งเงินสดทองรูปพรรณและเสื้อผ้าที่ติดตัวมาโดยนำไปซุกซ่อนไว้ในที่ต่างๆภายในบ้านตุมินีอ้างว่าเธอทำลงไปเพราะเกิดความหวาดกลัวต่ออำนาจและวิชาอาคมที่สามีมีอยู่
เธอเชื่อว่าหากเธอขัดขืนหรือนำเรื่องนี้ไปบอกใคร สุรัตจีจะใช้มนต์ดำฆ่าเธอให้ตายตามเหยื่อเหล่านั้นไปด้วย ความร่วมมือของเธอทำให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือกในที่สุดกำลังตำรวจจำนวนมากได้กระจายตัวกันลงพื้นที่ตามแผนที่ที่สุรัตจีวาดให้การขุดค้นดำเนินไปอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มามุงดูด้วยความโกรธแค้นร่างไร้วิญญาณร่างแล้วร่างเล่าถูกขุดขึ้นมาจากหลุมบางร่างยังคงมีสภาพผิวหนังติดอยู่กับกระดูกเนื่องจากเพิ่งตายได้ไม่นานในขณะที่เหยื่อรายแรกๆเหลือเพียงโครงกระดูกสีขาวและเศษผ้าเน่าเปื่อยที่แทบจะระบุไม่ได้ว่าเป็นใครจนกระทั่งการขุดสิ้นสุดลงตำรวจพบร่างไร้วิญญาณทั้งหมดรวมแล้วถึง42ศพซึ่งถือเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียตั้งแต่ที่เคยมีมาสุรัตจียังคงยืนยันกับตำรวจว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดไม่ใช่ชีวิตของคนเหล่านี้แต่คือการที่เขาถูกจับได้เสียก่อนที่จะทำยอดให้ครบตามเป้าหมาย70คนที่ตั้งเอาไว้เพราะเขาเชื่อว่าหากทำสำเร็จเขาจะมีชีวิตเป็นอมตะและไม่มีใครสามารถทำลายเขาได้ตำรวจฝ่ายสืบสวนนำกำลังกลับเข้าตรวจค้นบ้านของอมัดสุรัตจีอีกครั้งในช่วงสายของวันถัดมาหลังจากพบศพเป็นจำนวนมากในไร่อ้อยโดยในครั้งนี้มีการรื้อค้นทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดมากกว่าเดิมภายในบ้านไม้ที่เป็นทั้งที่พักและสถานที่ทำพิธีตำรวจตรวจพบกองสัมภาระของผู้หญิงที่ถูกเก็บซ่อนไว้ตามตู้และซอกกำแพงประกอบด้วยกระเป๋าถือหลากสีสันและรองเท้าสตรีหลาย10คู่ที่วางอยู่นอกจากนี้ยังมีการยึดมีดหมอเล่มยาวที่ใช้ในงานพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อุปกรณ์ทำพิธีจำพวกขันน้ำมนต์และเครื่องรางอีกจำนวนมากที่กระจายอยู่รอบๆห้องแต่จุดที่สร้างความตกตะลึงให้แก่เจ้าหน้าที่มากที่สุดคือเมื่อมีการงัดแผ่นไม้กระดานใต้พื้นเตียงนอนในห้องนอนส่วนตัวของเขาออกมาตำรวจพบกล่องใส่เครื่องประดับและทองรูปพรรณจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ใต้ดินชั้นล่างสุดซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าสุรัตจีไม่ได้เพียงแค่ฆ่าคนตามความเชื่อเท่านั้นแต่ยังมีการยึดเอาทรัพย์สินมีค่าของเหยื่อมาเป็นของตนเองเพื่อสะสมความมั่งคั่งไปพร้อมกับอำนาจทางไสยศาสตร์หลังจากที่เจ้าหน้าที่ลำเลียงของกลางทั้งหมดมาที่สถานีตำรวจพ่อแม่และญาติพี่น้องของหญิงสาวที่หายตัวไปจากหมู่บ้านต่างๆในเขตเดลิเซอร์ดังถูกเรียกตัวให้เข้ามาดูพยานวัตถุเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดเมื่อครอบครัวแล้วครอบครัวเล่าต่างพากันชี้ตัวนาฬิกาข้อมือสร้อยคอทองคำและต่างหูที่พวกเขาจำได้แม่นยำว่าเป็นของลูกสาวที่หายตัวไปหลักฐานทางวัตถุเหล่านี้กลายเป็นกาวเชื่อมต่อคดีฆาตกรรมรายย่อยเข้าด้วยกันและเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ข้อกล่าวหาของสุรัตจีหนักหนาขึ้นด้วยคดีฆ่าชิงทรัพย์พ่วงไปกับคดีฆาตกรรมโดยเจตนาข้อมูลจากการชี้ตัวพยานวัตถุช่วยให้ตำรวจสามารถระบุตัวตนของเหยื่อหลายรายที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถระบุได้จากเพียงแค่โครงกระดูกที่ขุดพบในไร่อ้อยและนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าเหยื่อทุกคนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของสุรัตจีระหว่างที่การรวบรวมหลักฐานดำเนินไปสุรัตจีถูกส่งตัวเข้ารับการตรวจสภาพจิตใจโดยคณะแพทย์นิติเวชและผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชอย่างเข้มงวดเพื่อประเมินว่าเขามีอาการป่วยทางจิตจนไม่สามารถต่อสู้คดีได้หรือไม่ผลการวินิจฉัยสรุปออกมาอย่างชัดเจนว่าเขามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนในทุกขณะที่ลงมือฆ่าเหยื่อแต่ละคนเขาสามารถจดจำรายละเอียดและอธิบายขั้นตอนการลงมือได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนแพทย์ระบุว่าเขาไม่ได้เป็นโรคจิตเภทหรือสูญเสียการรับรู้ความเป็นจริงแต่เขามีความหลงผิดในเชิงระบบที่เกี่ยวพันกับความเชื่อทางไสยศาสตร์อย่างรุนแรงจนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนทางพฤติกรรมตลอดการประเมินสุรัตจียังคงยืนยันด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องและจำเป็นตามหลักพิธีกรรมที่ได้รับมอบหมายมาจากวิญญาณพ่อในความฝันเขามองว่าความตายของหญิงสาวเหล่านั้นคือการสังเวยชีวิตเพื่อให้เขาได้มาซึ่งพลังอำนาจที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปความเยือกเย็นในการตอบคำถามโดยไม่มีความสำนึกผิดแม้แต่น้อยนั้นยืนยันว่าเขารับรู้ทุกอย่างในทุกการกระทำของตนเองและพร้อมจะเผชิญหน้ากับกระบวนการทางกฎหมายโดยอ้างเหตุผลทางความเชื่อเมื่อหลักฐานทั้งจากคำสารภาพพยานวัตถุและการขุดหลุมศพมีความสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ
ตำรวจจึงสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่อศาลในเวลาต่อมา โดยตั้งข้อหาหลักคือการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้ารวมทั้งสิ้น 42 คดี ซึ่งเป็นจำนวนเหยื่อที่เขายอมรับสารภาพ และมีหลักฐานทางกายภาพรองรับอย่างชัดเจน ในขณะที่ตุมมินีภรรยาคนแรกของเขาก็ถูกตั้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการฆาตกรรม หลังจากที่ตำรวจพบหลักฐานว่าเธอทำหน้าที่เป็นนกต่อช่วยล่อลวงเหยื่อและช่วยสุรัตจีในการจัดการกับทรัพย์สินของคนตายคดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกตีพิมพ์ไปทั่วโลกและสร้างความตกตะลึงให้กับสาธารณชนในอินโดนีเซียอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเนื่องจากจำนวนเหยื่อที่มากมายและแรงจูงใจที่ประหลาดเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ทางการจึงต้องใช้กำลังตำรวจคุ้มกันอย่างแน่นหนาในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายตัวผู้ต้องหาเพื่อป้องกันไม่ให้ฝูงชนที่โกรธแค้นเข้าไปรุมประชาทัณฑ์หมอผีรายนี้ก่อนที่กระบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาลจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการธันวาคมปี 1997 การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นที่ศาลลูบุปกรรมจังหวัดสุมาตราเหนือโดยมีชาวบ้านและญาติของเหยื่อจำนวนมหาศาลมารวมตัวกันจนล้นออกมานอกพื้นที่ของศาลสุรัตจีปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนในชุดเสื้อแขนยาวสีขาวและสวมหมวกกะปิยะสีดำหรือหมวกสวมศีรษะสำหรับมุสลิมชายเขาเดินเข้าไปในห้องพิจารณาคดีด้วยท่าทางสงบนิ่งไม่แสดงความกังวลหรือความหวาดกลัวต่อฝูงชนที่ส่งเสียงตะโกนสาปแช่งอยู่ด้านหลังรั้วเหล็กเมื่อเริ่มการซักถามสุรัตจีสร้างความประหลาดใจด้วยการกลับคำให้การเดิมที่เคยรับสารภาพกับตำรวจโดยเขาอ้างว่าคำสารภาพทั้งหมดเกิดจากการถูกเจ้าหน้าที่บังคับและทุบตีเพื่อให้เขายอมรับผิดในคดีฆาตกรรมทั้งหมดการปฏิเสธข้อเท็จจริงในชั้นศาลนี้เป็นการใช้เทคนิคทางกฎหมายเพื่อดึงเชงกระบวนการพิจารณาคดีให้ล่าช้าออกไปในขณะที่ฝูงชนด้านนอกยังคงชูป้ายและตะโกนเรียกร้องให้ศาลลงโทษด้วยการประหารชีวิตสถานเดียวเท่านั้นเพื่อให้สาสมกับชีวิตของผู้หญิง 42 คนที่เสียไปพยานบุคคลหลายรายถูกเรียกตัวขึ้นให้การเพื่อหักล้างคำปฏิเสธของจำเลยโดยเฉพาะแอนเดรียสคนขับรถ3ล้อที่ยืนยันต่อหน้าผู้พิพากษาว่าเขาเป็นคนขับรถไปส่งสีเคมาลาเดมีเหยื่อรายสุดท้ายที่บ้านของสุรัตจีในช่วงหัวค่ำของวันที่เธอหายตัวไปเขาจำทางเข้าบ้านและใบหน้าของหมอผีรายนี้ได้อย่างแม่นยำเพราะเป็นลูกค้าประจำจากนั้นเจ้าหน้าที่ทีมขุดศพและเจ้าหน้าที่ชันสูตรได้ขึ้นให้การบรรยายสภาพของร่างเหยื่อที่ถูกขุดพบในไร่อ้อยพวกเขาให้ข้อมูลถึงลักษณะการฝังศพที่ผิดแปลกโดยการฝังร่างในท่าตั้งตรงหันหน้าไปทางบ้านของสุรัตจีซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงเจตนาแฝงในเชิงพิธีกรรมศาลยังได้ตรวจสอบพยานวัตถุจำนวนมากที่ยึดได้จากในบ้านทั้งเสื้อผ้าใช้แล้วของผู้หญิงกระเป๋าถือและเครื่องประดับทองคำที่ญาติเหยื่อจำได้แม่นว่าเป็นของที่ผู้ตายสวมใส่ก่อนออกจากบ้านไปซึ่งสุรัตจีไม่สามารถให้คำตอบที่สมเหตุสมผลได้ว่าของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงหลายสิบคนมากองอยู่ในตู้เก็บของในบ้านเขาได้อย่างไรในวันที่ 27 เมษายน ปี 1998 เมื่อการพิจารณาพยานหลักฐานเสร็จสิ้นลงผู้พิพากษาได้อ่านคำวินิจฉัยอย่างละเอียดโดยระบุว่าการกระทำของอาหมัดสุรัตจีเป็นการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างต่อเนื่องและยาวนานพฤติกรรมของเขาเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างยิ่งและไม่มีเหตุอันควรที่จะปราณีเพราะเป็นการกระทำที่เหี้ยมโหดเกินกว่าความเป็นมนุษย์จะพึงกระทำศาลจึงมีคำพิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตโดยการยิงเป้าซึ่งเป็นโทษสูงสุดตามกฎหมายของอินโดนีเซียนอกจากนี้ตุมินีเมียคนแรกของเขาก็ถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิตด้วยวิธีเดียวกันเนื่องจากพยานหลักฐานชี้ชัดว่าตุมินีล่อลวงเหยื่อมาที่บ้านและรับรู้ถึงการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นทุกครั้งโดยไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่แต่กลับช่วยปกปิดร่องรอยการฝังศพในไร่อ้อยหลังบ้านตุมินีร้องไห้อย่างหนักทันทีที่สิ้นเสียงคำตัดสินในขณะที่ฝูงชนรอบอาคารศาลต่างโห่ร้องด้วยความดีใจเมื่อทราบข่าวว่าฆาตกรต่อเนื่องรายนี้จะต้องชดใช้ด้วยชีวิตหลังจากการประกาศคำพิพากษาประหารชีวิตสุรัตจียังคงวางท่าทีเรียบเฉยเหมือนเดิมไม่แสดงความเสียใจหรือความสะทกสะท้านต่อความตายที่กำลังจะมาถึงและแอบยิ้มมุมปากให้กล้องนักข่าวด้วยซ้ำสิ่งเดียวที่เขาจะดำเนินการต่อคือการเซ็นเอกสารเพื่อยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลสูงสุดในทันทีเพื่อพยายามยืดเวลาการประหารชีวิตออกไปให้นานที่สุดตามขั้นตอนทางกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เรือนจำได้รีบควบคุมตัวเขาออกจากห้องพิจารณาคดีทางประตูด้านหลังเพื่อหลีกเลี่ยงการรุมประชาทัณฑ์จากกลุ่มคนที่โกรธแค้น
สุรจีถูกส่งตัวกลับไปยังเรือนจำและถูกแยกไปไว้ในห้องขังเดี่ยวภายใต้การคุ้มกันอย่างหนาแน่นเพื่อรอผลการยื่นอุทธรณ์และการกำหนดวันประหารชีวิตที่แน่นอนในอนาคตโดยเขาต้องใช้เวลาอยู่ในพื้นที่จำกัดนั้นเพียงลำพังเพื่อรอคอยฉากสุดท้ายของชีวิตในฐานะนักโทษประหารทีมทนายความของสุรัตน์จีพยายามเดินหน้าต่อสู้คดีในชั้นศาลอย่างสุดความสามารถเพื่อยื้อชีวิตของเขาเอาไว้โดยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาและขออภัยโทษจากประธานาธิบดีอินโดนีเซียในเวลาต่อมาข้อต่อสู้หลักของทีมกฎหมายคือการอ้างว่าสุรัตน์จีมีสภาวะทางจิตที่ไม่ปกติและมีความหลงผิดเกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาติซึ่งควรได้รับการบำบัดรักษามากกว่าการประหารชีวิตทนายความพยายามชี้ให้เห็นว่าแรงจูงใจในการฆ่าคนจำนวนมากนั้นมาจากความเชื่อเรื่องการได้รับพลังจากวิญญาณพ่อที่ตายไปแล้วซึ่งเป็นอาการของโรคจิตเภทอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามศาลสูงสุดและฝ่ายบริหารของรัฐบาลมองเห็นต่างออกไปโดยระบุว่าพฤติการของเขาเป็นอาชญากรรมที่โหดร้ายและมีการวางแผนมาอย่างรอบคอบตั้งแต่การขุดหลุมล่วงหน้าไปจนถึงการฝังศพซ่อนเร้นในทุ่งป่าอ้อยคำร้องทั้งหมดจึงถูกปัดตกไปอย่างไม่มีเงื่อนไขทำให้สุรัตน์จีต้องก้มหน้ารับชะตากรรมอยู่ในห้องขังเดี่ยวที่เรือนจำกลางเมืองเมดานเขาหันเข้าหาที่พึ่งทางใจด้วยการใช้เวลาเกือบทั้งหมดในแต่ละวันไปกับการนั่งสวดอ้อนวอนตามหลักศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัดในส่วนของตุ้มมินีที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดและถูกตัดสินประหารชีวิตพร้อมกับสามีนั้นโชคชะตาของเธอเปลี่ยนไปหลังจากพยายามต่อสู้ทางกฎหมายมานานหลายปีศาลพิจารณาปรับลดโทษให้เธอเหลือเพียงการจำคุกตลอดชีวิตโดยพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเธอตกอยู่ภายใต้อิทธิพลการบงการทางจิตใจจากสุรัตน์จีอย่างรุนแรงตุมมินีให้การว่าเธอทำทุกอย่างตามคำสั่งเพราะความหวาดกลัวในอำนาจมืดของสามีและไม่กล้าขัดขืนในฐานะเมียที่ต้องเชื่อฟังศาลเชื่อว่าเธอไม่ใช่ตัวการหลักในการวางแผนฆ่าแต่เป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกบงการโดยจอมขมังเวทผู้มีอิทธิพลเหนือชีวิตเธอหลังจากได้รับแจ้งเรื่องการลดโทษตุมมินีถูกส่งตัวแยกออกไปรับโทษที่เรือนจำหญิงอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปคนละเมืองการแยกตัวครั้งนี้เป็นการปิดฉากความสัมพันธ์ในฐานะคู่สามีภรรยาที่ร่วมกันก่อเหตุสยองขวัญลงอย่างถาวรตุมมินีต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในกรงขังหญิงท่ามกลางการเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดของเจ้าหน้าที่โดยที่เธอไม่มีโอกาสได้พูดคุยหรือเห็นหน้าสุรัตน์จีอีกเลยนับตั้งแต่วันที่ถูกคุมตัวแยกจากกันกลางดึกคืนนั้นตลอดระยะเวลากว่า10 ปีที่รอคอยการประหารชีวิตสุรัตน์จีกลายเป็นนักโทษที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คุมเรือนจำด้วยท่าทีที่สงบเสงี่ยมและเยือกเย็นเกินกว่าคนทั่วไปเขาไม่เคยแสดงความสำนึกผิดต่อสิ่งที่ทำลงไปกับผู้หญิงทั้ง42 คนเลยแม้แต่ครั้งเดียวในทางตรงกันข้ามเขามักจะบอกกับเจ้าหน้าที่เรือนจำหรือคนใกล้ชิดที่ได้มีโอกาสสนทนาด้วยว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นเป็นเรื่องจริงและเป็นภารกิจที่เขาต้องทำตามนิมิตที่ได้รับมาสุรัตน์จียังคงเชื่อมั่นว่าพลังที่เขาสะสมมาจากการดูดกินน้ำลายของเหยื่อยังคงสถิตอยู่ในตัวเขาและไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากเขาได้แม้จะถูกจองจำอยู่ในพื้นที่แคบๆก็ตามแต่เขาก็ยังคงรักษามาตรของหมอผีผู้ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้จนกระทั่งในปี 2008 รัฐบาลอินโดนีเซียภายใต้อัยการสูงสุดได้ลงนามยืนยันกำหนดการประหารชีวิตอย่างเป็นทางการหลังจากการพิจารณาคดีทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์และไม่มีช่องทางกฎหมายใดๆที่เหลือให้เขาใช้ประวิงเวลาได้อีกแล้วข่าวการยืนยันโทษประหารชีวิตของเขาถูกประกาศผ่านสื่อมวลชนทั่วประเทศทำให้สังคมเริ่มกลับมาให้ความสนใจในคดีของหมอผีไร่อ้อยอีกครั้งก่อนที่เวลาสุดท้ายของเขาจะมาถึงเมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงในวันที่10 กรกฎาคมปี 2008 เจ้าหน้าที่แจ้งให้สุรัตน์จีเตรียมตัวเพื่อรับโทษประหารชีวิตตามคำสั่งศาลคำขอสุดท้ายของเขามี2 ข้อคือเขาขอพบแม่และครอบครัวของเขาในเวลาต่อมาเขาได้รับอนุญาตให้พบกับลูกชายและญาติที่เดินทางมาเยี่ยมเป็นครั้งสุดท้ายที่เรือนจำการพบกันเต็มไปด้วยความเงียบและการสั่งเสียที่สั้นกระชับ
และเขาขอส่งมอบของใช้ส่วนตัวทั้งหมดที่เขาใช้ระหว่างถูกคุมขังตั้งแต่ปี 1997 ให้กับเพื่อนนักโทษชายอีกคนหนึ่งซึ่งต้องโทษจำคุก 8 ปีในคดีฆาตกรรม หลังจากนั้นเขาถูกคุมตัวเดินออกจากแดนประหารไปยังรถตู้ที่จอดรออยู่หน้าเรือนจำขบวนรถที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธไรเฟิลและทหารเคลื่อนตัวออกจากเขตเมืองมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ป่าห่างไกลในเขตเดลีเซอร์ดังซึ่งเป็นสถานที่ประหารลับที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าสุรัตน์จีถูกจัดให้นั่งอยู่ตรงกลางเบาะหลังโดยมีเจ้าหน้าที่ประกบข้างตลอดเวลาเขาไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนหรือพยายามหลบหนีแต่เขากลับเริ่มต้นสวดพึมพำด้วยภาษาพื้นเมืองสลับกับภาษาที่ฟังไม่ออกเขาพยายามสื่อสารกับสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณพ่อเพื่อขออำนาจและการคุ้มครองเหมือนที่เคยทำตลอดหลาย10 ปีในไร่อ้อยรถยนต์วิ่งผ่านถนนลูกรังที่ขรุขระเข้าไปในเขตป่าลึกจนกระทั่งหยุดลงที่ลานดินโล่งเจ้าหน้าที่พาตัวเขาลงจากรถในสภาพที่ยังคงสวดภาวนาไม่ยอมหยุดแม้จะถูกจ่อด้วยอาวุธรอบด้านสุรัตน์จีถูกคุมตัวเดินไปที่หลักประหารซึ่งเป็นเสาไม้ขนาดใหญ่ปักแน่นลงในดินใจกลางลานโล่งเจ้าหน้าที่ใช้เชือกเส้นหนาพันรอบตัวและหน้าอกของเขาผูกติดกับเสาไม้ในท่าประสานมือไว้ด้านหน้าเขาถูกสวมผ้าปิดตาสีดำเพื่อไม่ให้มองเห็นการเตรียมการของชุดเพชฌฆาตเจ้าหน้าที่พยาบาลเดินเข้าไปติดแผ่นเป้ากระดาษสีขาวขนาดเล็กไว้บนหน้าอกตรงกับตำแหน่งหัวใจเพื่อเป็นจุดเล็งยิงชุดยิงเป้าซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยปราบจลาจลจำนวน12 นายเดินออกมาตั้งแถวในระยะที่ถูกกำหนดไว้ผู้บัญชาการให้สัญญาณมือเพื่อให้ทุกคนยกปืนขึ้นประทับบ่าเตรียมพร้อมสุรัตน์จีนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะขยับปากสวดพึมพำคำสุดท้ายเมื่อได้รับคำสั่งยิงปืนไรเฟิลหลายกระบอกยิงพร้อมกันกระสุนหลายนัดพุ่งเข้าใส่หน้าอกของเขาจนร่างทรุดลงหลังจากเสียงปืนสงบลงทีมแพทย์เดินเข้าไปตรวจสอบร่างของสุรัตน์จีที่ยังคงผูกติดอยู่กับหลักประหารทันทีแพทย์ใช้เครื่องฟังเสียงหัวใจตรวจหาชีพจรและยืนยันว่ากระสุนทำลายอวัยวะภายในและขั้วหัวใจจนเขาเสียชีวิตอย่างสมบูรณ์ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทำการแก้เชือกและเคลื่อนย้ายร่างที่ไร้วิญญาณลงจากเสาไม้เพื่อนำไปใส่ในโลงศพที่เตรียมไว้ร่างของเขาถูกเคลื่อนย้ายออกจากลานประหารและส่งมอบให้ครอบครัวเพื่อนำไปประกอบพิธีศพตามหลักศาสนาตามคำร้องขอสุดท้ายญาติของเขานำศพไปทำพิธีและฝังที่สุสานสาธารณะแถบชานเมืองเมดานชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ใกล้เคียงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมงานศพหรือเข้ามาดูศพเพราะความโกรธแค้นจากการกระทำของเขาในอดีตหลุมศพของเขาถูกกลบดินทับลงไปโดยไม่มีป้ายปักชื่อที่ชัดเจนเพื่อป้องกันการถูกบุกรุกหรือทำลายจากฝูงชนที่ยังคงจดจำคดีสะเทือนขวัญ นี้ได้ดีชื่อของสุรัตน์จีกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่รัฐบาลใช้อ้างอิงถึงอันตรายของลัทธิความเชื่อที่บิดเบือนและการใช้ไสยศาสตร์คดีนี้ส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนระเบียบการแจ้งความคนหายในท้องถิ่นให้มีความรวดเร็วและเข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยที่เคยปล่อยให้คนหายไปนับ10 ปีโดยไม่มีการสอบสวนแม้ตัวเขาจะตายไปแล้วแต่ยอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริงยังคงเป็นที่สงสัยของนักวิจัยอาชญากรรมเนื่องจากมีพยานบอกเล่าว่าอาจมีเหยื่อมากกว่าที่ถูกพบในหลุมศพแต่ข้อมูลทุกอย่างถูกฝังลงไปพร้อมกับร่างของเขาสุรัตน์จีได้ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการในฐานะฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้อำนาจความศรัทธาสังเวยชีวิตคนบริสุทธิ์เพื่อแลกกับพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่ไม่มีอยู่จริงถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องย้อนรอยข่าวดังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคดีสำคัญที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังใหม่ในคดีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ